ยามเช้าครับสวัสดีตอนเช้าครับถึงที่ทำงานนี่ครับทุกคนทราบไหมครับว่านกตัวนี้เป็นนกอะไรน้องมาเล่นกระจกนะครับเนี่ยครับอ้าวนู่นเกาะกระจกหลังนี่แล้วโอ้ยนี่ครับมาเล่นกระจกนะครับนี่คอสีน้ำเงินนะครับลำตัวสีเหลืองแล้วก็ข้างหลังสีน้ำตาลแบบนี้นะครับนกอะไรครับนี่ครับมาเล่นกระจกกับกระจกรถผมเนี่ยครับเพิ่งจะมาถึงเลยนะครับ ดูมาเกาะนะครับน่ารักดีนะครับผมนี่เล่นกระจกนะครับครับนิวทูมอร์โลมาเจอนะครับวันนี้ไปแล้วครับ